ภาพอากาศก็ลืมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับนาทีนี้ครับลมแรงมากนะครับเมฆลอยอย่างเร็วครับผมเอาครับผมแค่นี้นะครับฟ้าคำรามครับผมอันตรายนะครับถ่ายบรรยากาศให้ดูครับผมอันตรายมากเลยครับผมคืนนี้ขอให้ลอยกระทงมีความสุขนะครับสวัสดีครับ